ช่วงวันที่ 17-30 กันยายน 68 ทั่วไทยมีฝนเพิ่มขึ้นเนื่องจากมรสุมตะวันตกเฉียงใต้มีกำลังแรงขึ้นร่องมรสุมยังคงพาดผ่านประกอบกับจะมีหย่อมความกดอากาศต่ำปกคลุมภาคอีสานภาคกลางทำให้มีฝนตกหนักหลายพื้นที่โดยเฉพาะช่วง 22-25 กันยายน 68 ต้องเฝ้าระวังฝนตกหนักฝนตกสะสมช่วงปลายเดือนวันที่ 26-27 กันยายน 68 มีสัญญาณของพายุที่จะเคลื่อนตัวเข้าสู่ประเทศไทยแต่ข้อมูลยังเห็นไม่สอดคล้องกันในขณะนี้ให้ติดตามข้อมูลจากกรมอุตุนิยมวิทยาเป็นระยะ